รอก่อนโอเครอก่อนต้องให้อุ่นแม่เขาช่วยพี่แล้วแหละอะไรนะคะนายแบบพี่ก็จ่ายไหวพี่ก็จ่ายไหวนายแบบพี่ก็จ่ายไหวพี่ก็จ่ายไหวเดี๋ยวพี่กดเลยขอโทรศัพท์หน่อยไปเอาล่ะแล้วตอนนี้เราเหลือเวลาแค่6 นาทีเดี๋ยวผมให้เราดูแล้วพร้อมค่ะไม่หรอเตรียมตัวกูไม่ใช่เจนนะ